นาวิกโยธินสหรัฐกองร้อยบราโวกองพันยกพลขึ้นบกกองพันที่1นาวิกโยธินที่8 U.S. Marines Bravo Company Battalion Landing Team จากกำลังปฏิบัติการนอกประเทศนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 24 24th Marine Expeditionary Unit ดำเนินการจำลองการโจมตีและโจมตีในเวลากลางคืนบนแคมป์โลเจน North Carolina 14 พฤศจิกายน 2023 การจู่โจมเป็นภารกิจที่ต้องใช้กำลังขนาดเล็กเพื่อเจาะเข้าไปในดินแดนฝ่ายปรปักษ์อย่างรวดเร็วเพื่อรักษาข้อมูลสร้างความสับสนให้ศัตรูหรือเข้าทำลายที่ตั้งทางทหารและจบลงด้วยการถอนตัวตามแผนที่วางไว้เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นการจู่โจมนี้เป็นโอกาสสำหรับกองฝึกปฏิบัติการพ้นทะเลเพื่อฝึกและประเมินความสามารถของกองกำลังนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 24 24th Marine Expeditionary Unit ในการดำเนินงานภารกิจที่จำเป็นที่ได้รับมอบหมายหรือได้รับการบรรจุเพื่อเตรียมพร้อม Marine Expeditionary Unit เพื่อสนับสนุนผู้บัญชาการรบทางภูมิศาสตร์กองพันที่1นาวิกโยธินที่8 1/8เป็นกองพันทหารราบในนาวิกโยธินสหรัฐซึ่งมีฐานอยู่ที่ฐานนาวิกโยธินโลเจนรัฐ North Carolina กองพันนี้ประกอบด้วยนาวิกโยธินและทหารเรือประมาณ 1,000 นายและมีชื่อเล่นว่ากองพันเบรุต The Beirut Battalion กองพันอยู่ภายใต้การบังคับการกรมนาวิกโยธินที่6และกองพลนาวิกโยธินที่2 6th Marine Regiment 2nd Marine Division ประวัติศาสตร์ของหน่วยนี้ย้อนกลับไปในสงครามโลกครั้งที่2โดยได้ต่อสู้ในการรบต่างๆมากมายในมหาสมุทรแปซิฟิกรวมถึงกัวดาวคานาลทาราวาไซปันทีเนียนและโอกินาวาในระหว่างสงครามเย็นกองพันเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการ Blue Bat ในเลบานอนปี 1958 วิกฤตการณ์ขีปนาวุธคิวบาปี 1962 การแทรกแซงในสาธารณรัฐโดมินิกันปี 1965 และ The 1983 Beirut Barrack Bombing เหตุระเบิดโจมตีค่ายทหารชั่วคราวของสหรัฐในเลบานอนปี 1983 ที่ซึ่งนาวิกโยธินทหารเรือและทหารจำนวน 241 นายเสียชีวิตในปี 1991 ได้มีส่วนร่วมในปฏิบัติการในช่วงสงครามอ่าวเปอร์เซียตั้งแต่ปี 2001 1/8 ได้ต่อสู้กับสงครามต่อต้านการก่อการร้ายทั่วโลกโดยรับหน้าที่ออกปฏิบัติการจำนวนมากในอิรักและอัฟกานิสถานโดยเป็นส่วนหนึ่งของปฏิบัติการเสรีภาพอิรัก Operation Iraqi Freedom และปฏิบัติการเสรีภาพยั่งยืน Operation Enduring Freedom เมื่อวันที่ 6 มิถุนายน 2006 กองพันที่1นาวิกโยธินที่8ได้เข้าประจำการเป็นส่วนการรบภาคพื้นดินของ 24th Marine Expeditionary Unit เมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 2006 มีการประกาศว่า 24th Marine Expeditionary Unit พร้อมด้วยกองเรือปฏิบัติการจู่โจม3มิติ Iwo Jima The Iwo Jima Expeditionary Strike Group จะถูกส่งตรงไปยังเลบานอนเพื่อช่วยเหลือในการอพยพชาวอเมริกันเกือบ 15,000 คนที่ติดอยู่ในเลบานอนภายหลังการโจมตีของอิสราเอลหลายครั้งซึ่งทำให้สนามบินนานาชาติเบรุตใช้งานไม่ได้และทำลายถนนสายหลักหลายสายที่มุ่งหน้าออกนอกประเทศเช่นเดียวกันนี่จึงกลายเป็นที่รู้จักในฐานะการอพยพพลเมืองอเมริกันออกจากต่างประเทศครั้งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่สงครามเวียดนาม The 24th Marine Expeditionary Unit เป็นกำลังรบเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นดินนาวิกโยธิน Marine Air Ground Task Force MACTF ที่เตรียมความเร็วและความคล่องตัวเชิงกลยุทธ์เพื่อให้มั่นใจว่านาวิกโยธินของเราจะถูกส่งไปด่านหน้าและเตรียมพร้อมที่จะตอบโต้และปกป้องผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของชาติสหรัฐทั่วโลกกองกำลังนาวิกโยธินพ้นทะเลสามารถตอบสนองได้เร็วขึ้นจากระยะไกลด้วยความสามารถที่มากขึ้นตลอดระยะปฏิบัติการทางทหาร The 24th Marine Expeditionary Unit เป็นหนึ่งใน7ของหน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเลที่มีอยู่ในทัพนาวิกโยธินสหรัฐกองกำลังนาวิกโยธินพ้นทะเลเป็น MACTF ด้วยกำลังพลประมาณ 2,200 นาย Marine Expeditionary Unit ประกอบด้วยองค์ประกอบการบังคับการองค์ประกอบการรบภาคพื้นดินซึ่งมีพื้นฐานมาจากกองพันทหารราบกำลังเสริม Reinforced Infantry Battalion องค์ประกอบการบินรบที่มีพื้นฐานมาจากฝูงบินTiltrotorที่ได้รับการเสริมกำลังและองค์ประกอบการสั่งการด้านโลจิสติกส์
ซึ่งมีพื้นฐานมาจากกองพันส่งกำลังบำรุงการรบปัจจุบัน 24th Marine Expeditionary Unit มีที่ตั้งอยู่ที่ฐานทัพนาวิกโยธินโลเจน Marine Corps Base Camp Logan North Carolina ภารกิจที่ระบุไว้คือการจัดเตรียมผู้บังคับการรบทางภูมิศาสตร์โดยการเข้าวางกำลังส่วนหน้ากำลังรบตอบโต้เร็วที่สามารถดำเนินปฏิบัติการพิเศษทางทะเลแบบสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกตามแบบและที่เลือกสรรในเวลากลางคืนหรือภายใต้สภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวยจากทะเลโดยผิวน้ำหรือทางอากาศในขณะที่อยู่ภายใต้ข้อจำกัดด้านการสื่อสารและอิเล็กทรอนิกส์หน่วยรองในปัจจุบันองค์ประกอบการรบภาคพื้นดินกองพันที่1นาวิกโยธินที่8องค์ประกอบการรบการบินฝูงบิน Marine Medium Tilt Rotor Squadron 365กำลังเสริม Reinforced องค์ประกอบการรบด้านโลจิสติกส์การส่งกำลังบำรุง Combat Logistics Battalion 24 MACTF เป็นการจัดกำลังเฉพาะกิจการรบผสมเหล่าทางอากาศและภาคพื้นดินที่สมดุลของกองทัพนาวิกโยธินภายใต้ผู้บังคับบัญชาคนเดียวซึ่งมีโครงสร้างเพื่อให้บรรลุภารกิจเฉพาะเป็นการจัดกำลังของนาวิกโยธินสำหรับภารกิจต่างๆในปฏิบัติการทางทหารได้รับการออกแบบมาเพื่อต่อสู้ในขณะที่มีความสามารถในการป้องกันความขัดแย้งและควบคุมวิกฤตได้ MACTF เป็นกองกำลังการจัดกำลังเฉพาะกิจที่มีความอ่อนตัวและมีการจัดระเบียบงานที่สามารถตอบสนองอย่างรวดเร็วต่อสถานการณ์วิกฤตและความขัดแย้งในวงกว้าง MACTF ได้รับการจัดกำลังและจัดเตรียมยุทธภัณฑ์เป็นหลักเพื่อปฏิบัติการสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกโดยเป็นส่วนหนึ่งของกองกำลังปฏิบัติการนอกประเทศทางทะเลของกองทัพเรือ MACTF ยังสามารถปฏิบัติการรบอย่างยั่งยืนบนฝั่งได้อีกด้วย MACTF แต่ละกองกำลังไม่ว่าจะมีขนาดหรือภารกิจใดก็ตามจะมีโครงสร้างพื้นฐานที่เหมือนกันองค์ประกอบหลัก4ประการของกองกำลังเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นดินนาวิกโยธิน MACTF องค์ประกอบการบัญชาการเป็นการจัดเฉพาะกิจ Task Organization ที่จัดให้มีความสามารถในการสั่งการและควบคุมรวมถึงการข่าวและการสื่อสารที่จำเป็นสำหรับการวางแผนทิศทางและการปฏิบัติงานทั้งหมดที่มีประสิทธิผลองค์ประกอบการบินรบภารกิจคือการจัดเตรียมการจัดกำลังการบินที่ยืดหยุ่นและสมดุลซึ่งสามารถจัดเตรียมปฏิบัติการบินเต็มรูปแบบโดยไม่ต้องมีการควบคุมการสนับสนุนล่วงหน้าและสิ่งอำนวยความสะดวกด้านโลจิสติกส์องค์ประกอบการรบบนบกภารกิจของมันคือปฏิบัติการภาคพื้นดินและการปฏิบัติการตามที่อาจได้รับคำสั่งองค์ประกอบการรบส่งกำลังบำรุงเป็นการรวมกลุ่มขององค์ประกอบการทำงานที่ให้การสนับสนุนการส่งกำลังการรบเหนือความสามารถตามธรรมชาติของหน่วยที่ได้รับการสนับสนุนในทุกองค์ประกอบของ Marine Expeditionary Force กำลังรบพ้นทะเลประเภทของ MACTF มีการจัด MACTF ขั้นพื้นฐาน 4 การจัดกำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเล Marine Expeditionary Force กองพลน้อยนาวิกโยธินพ้นทะเล Marine Expeditionary Brigade หน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเล Marine Expeditionary Unit และ MACTF วัตถุประสงค์พิเศษ Special Purpose MACTF Marine Expeditionary Force กำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลนิยามความสามารถกองกำลังประจำการที่ใหญ่ที่สุดอยู่ในยามสงบและยามสงครามมีกำลังพลประมาณ 40,000 นาย Marine Expeditionary Force เป็นตัวเอกในการจัดกำลังการสู้รบสงครามของนาวิกโยธินมีความสามารถในการปฏิบัติการภารกิจต่างๆทั่วขอบข่ายของปฏิบัติการทางทหารผ่านการโจมตีสเทิร์นน้ำสเทิร์นบกและการปฏิบัติการบนฝั่งอย่างยั่งยืนในทุกสภาพแวดล้อม Marine Expeditionary Force ได้รับคำสั่งจากพลโท Lieutenant General หรือพลตรี Major General 3 กำลังรบประจำการ Marine Expeditionary Force แต่ละกำลังรบประกอบด้วยองค์ประกอบหน่วยบัญชาการกองพลนาวิกโยธินกองบินนาวิกโยธินและกรมส่งกำลังบำรุงนาวิกโยธิน First Marine Expeditionary Force กำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 1 ประกอบด้วย First Marine Division กองพลนาวิกโยธินที่ 1 แคมป์เพนเดลตันแคลิฟอร์เนียกองบินนาวิกโยธินที่ 3 สถานีทางอากาศมิรามาแคลิฟอร์เนีย First Marine Logistic Group กรมส่งกำลังบำรุงนาวิกโยธินที่ 1 แคมป์เพนเดลตันแคลิฟอร์เนีย 2 Marine Expeditionary Force กำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 2 ประกอบด้วย Second Marine Division กองพลนาวิกโยธินที่ 2 แคมป์โลเจน North
แคโรไลนากองบินนาวิกโยธินที่ 2 สถานีทางอากาศ Cherry Point North Carolina Second Marine Logistics Group กรมส่งกำลังบำรุงนาวิกโยธินที่ 2 Camp Lejeune North Carolina 3 Marine Expeditionary Force กำลังรบนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 3 ประกอบด้วยกองพลนาวิกโยธินที่ 3 Camp Butler Okinawa ประเทศญี่ปุ่น First Marine Aircraft Wing กองบินนาวิกโยธินที่ 1 สถานีทางอากาศฟูเตนมะโอกินาวากรมส่งกำลังบำรุงนาวิกโยธินที่ 3 แคมป์บัตเลอร์โอกินาวาประเทศญี่ปุ่น Marine Expeditionary Brigade กองพลน้อยนาวิกโยธินพ้นทะเลนิยามของขีดความสามารถเป็นกองกำลังขนาดกลางกำลังพลประมาณ 14,000 ถึง 17,000 นายทหารราบกำลังเสริม Reinforced Infantry Battalion เป็นกองกำลัง MACTF ที่ไม่ประจำการซึ่งเป็นภารกิจที่จัดตั้งขึ้นเพื่อตอบโต้เต็มย่านวิกฤตการณ์จากการเข้ายึดครองด้วยกำลัง Forcible Entry ไปถึงการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม Marine Expeditionary Brigade ไม่ใช่กำลังรบที่ยืนหยัดและก่อตัวขึ้นในเวลาที่จำเป็นเท่านั้นตัวอย่างคือหลังเหตุการณ์9/11มีการจัดตั้ง 4th Marine Expeditionary Brigade และ 2nd Marine Expeditionary Brigade เพื่อตอบสนองต่อสถานการณ์ฉุกเฉินด้านการรบและการรักษาสันติภาพในอัฟกานิสถานและอิรัก Marine Expeditionary Brigade ได้รับคำสั่งจากนายพลจัตวา Brigadier General Marine Expeditionary Brigade ประกอบด้วยหน่วยบัญชาการกรมนาวิกโยธินกรมอากาศยานนาวิกโยธินและกรมการส่งกำลังบำรุงการรบ Marine Expeditionary Unit Special Operations Capable หน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเลสามารถปฏิบัติการพิเศษนิยามของความสามารถมาตรฐานการเข้าวางกำลังส่วนหน้าการจัดกำลังนาวิกโยธินปฏิบัติการนอกประเทศ Marine Expeditionary Unit Special Operations Capable เป็นกิจที่จัดขึ้นเพื่อให้มีการจัดกำลังพลไปยังส่วนหน้าและได้รับการออกแบบให้เป็นกองกำลังหน่วยแรกณจุดเกิดเหตุ First on the scene ผู้ที่อยู่ใกล้เหตุการณ์ที่สุดของการช่วยเหลือณจุดเกิดเหตุ Marine Expeditionary Unit Special Operations Capable สามารถรับมือกับเหตุการณ์ฉุกเฉินขนาดเล็กที่ครอบคลุมวงกว้างซึ่งรวมถึงการอพยพพลเรือนที่ไม่เกี่ยวข้องกับการรบ Non-Combatant Evacuation ปฏิบัติการกู้คืนอย่างลับ Clandestine Recovery การสกัดกั้นทางทะเล Maritime Interdictions ความชำนาญพิเศษการรื้อถอนทำลายด้วยระเบิด Specialized Demolitions ยุทธวิธีการกู้อากาศยานและกำลังพล Tactical Recovery of Aircraft and Personnel การยึดแท่นขุดเจาะก๊าซและน้ำมัน Gas Oil Platform Seizure การช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมและประชาชน Humanitarian Civic Actions และปฏิบัติการทางทหารอื่นๆนอกเหนือจากสงครามมีกำลังพลประมาณ 1,500 ถึง 3,000 นายและได้รับคำสั่งจากพันเอก Colonel Marine Expeditionary Unit ประกอบด้วยหน่วยบัญชาการทีมยกพลขึ้นบกนาวิกโยธิน Battalion Landing Team BLT การประกอบกำลังฝูงบินอากาศยานนาวิกโยธินแบบปีกตรึงใบพัดกระดกและปีกหมุนและกองพันส่งกำลังบำรุงการรบ Combat Logistics Battalion กองกำลังปฏิบัติการนอกประเทศหน่วยนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 11, 13 และ 15 มีฐานประจำการที่แคมป์เพนเดลตันแคลิฟอร์เนียนาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 22, 24 และ 26 มีฐานประจำการที่แคมป์โลเชน North Carolina นาวิกโยธินพ้นทะเลที่ 31, 31st Marine Expeditionary Unit มีฐานประจำการที่แคมป์ฮันสันโอกินาวาประเทศญี่ปุ่น Special Purpose Marine Air Ground Task Force กำลังรบเฉพาะกิจทางอากาศภาคพื้นดินนาวิกโยธินวัตถุประสงค์พิเศษ SP MACTF นิยามจำกัดความของความสามารถ Special Purpose Marine Air Ground Task Force คือ MACTF ที่ไม่ประจำการจัดตั้งขึ้นชั่วคราวเพื่อปฏิบัติภารกิจเฉพาะโดยปกติแล้วจะเกิดขึ้นเมื่อ MACTF แบบประจำการไม่พร้อมใช้งานหรือไม่เหมาะสมการกำหนดหรือตั้งชื่อหน่วยมาจากภารกิจที่ได้รับมอบหมายสถานที่ที่จะปฏิบัติการหรือชื่อของปฏิบัติการที่จะเข้าร่วมเช่น SP MACTF โซมาเลีย Hurricane Katrina เป็นต้น
SP MACTAF ประกอบด้วยองค์ประกอบการบังคับการและองค์ประกอบของกองพลนาวิกโยธิน Marine Division Marine Aircraft Wing และ Marine Logistics Group U.S. Marine Corps Video by Sergeant Jacqueline Peguero Montes เรียบเรียงและแปลโดย Bonali Hunter